ท่ามกลางความหฤโหดของทวีปแอนตาร์กติกาวิลล่าลาสเอสเตยัสคือหนึ่งใน2ชุมชนพลเรือนถาวรที่ตั้งอยู่ณปลายสุดขอบโลกชื่อนี้มีความหมายว่าเมืองแห่งดวงดาวในภาษาสเปนซึ่งมาจากท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ปราศจากมลพิษทางแสงทำให้สามารถมองเห็นหมู่ดาวได้อย่างชัดเจนที่สุดแห่งหนึ่งของโลกในฤดูร้อนอันแสนสั้นชุมชนแห่งนี้จะมีประชากรราว150คนก่อนจะลดเหลือเพียง80คนในฤดูหนาวอันทารุณที่ต้องเผชิญความมืดมิดยาวนานหลายเดือนและอุณหภูมิติดลบท่ามกลางพายุหิมะแม้โดยหลักจะเป็นฐานวิจัยแต่ว่าที่นี่ยังเป็นบ้านของหลายครอบครัวที่ดำเนินวิถีชีวิตอันอบอุ่นในคลิปนี้อับดุลเททูบจะพาทุกคนไปสำรวจชีวิตผู้คนในวิลล่าลาสเอสเตยัสชุมชนมนุษย์อันโดดเดี่ยวท่ามกลางดินแดนสีขาวอันกว้างใหญ่ไพศาลครับวิลล่าลาสเอสเตยัสตั้งอยู่บนเกาะคิงจอร์จซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแอนตาร์กติกาของชิลีที่นี่คือหนึ่งในชุมชนที่โดดเดี่ยวที่สุดในโลกโดยอยู่ห่างจากเมืองปุนตาอาเรนัสบนแผ่นดินใหญ่ของชิลีราว 1,000 กิโลเมตรและห่างจากโรงพยาบาลขนาดใหญ่อีกกว่า 1,000 กิโลเมตรท่ามกลางมหาสมุทรใต้ที่หนาวเย็นอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -2.3 องศาเซลเซียสและอาจลดต่ำถึง -47 องศาเซลเซียสในฤดูหนาวขณะที่ชาติส่วนใหญ่เช่นสหรัฐอเมริกาจีนหรือรัสเซียมักจำกัดการเข้าพื้นที่แอนตาร์กติกาเฉพาะนักวิจัยและทีมสนับสนุนเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่เปราะบางแต่ชิลีและอาร์เจนตินาเลือกเส้นทางที่แตกต่างโดยการสร้างชุมชนถาวรขนาดเล็กซึ่งไม่เพียงเป็นฐานปฏิบัติการแต่ยังเป็นที่อาศัยของครอบครัวและเด็กๆท่ามกลางสภาพอากาศสุดขั้ววิลล่าลาสเอสเตยัสจึงเป็นหนึ่งใน2ชุมชนพลเรือนถาวรในแอนตาร์กติกาที่ไม่ได้จำกัดเฉพาะนักวิทยาศาสตร์หรือบุคลากรทหารชุมชนนี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้ครอบครัวของเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศชิลีอาศัยได้ระยะยาวเพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งโรงเรียนไปรษณีย์ธนาคารโรงยิมและโรงพยาบาลขนาดเล็กทำให้มีลักษณะคล้ายหมู่บ้านทั่วไปผู้อยู่อาศัยยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบพลเรือนไว้เช่นการเลี้ยงดูบุตรการศึกษาและกิจกรรมชุมชนเพื่อเพิ่มความอบอุ่นท่ามกลางภูมิทัศน์สีขาวโพลนวิลล่าลาสเอสเตยัสมีข้อบังคับเข้มงวดสำหรับผู้อยู่อาศัยระยะยาวคือทุกคนรวมไปถึงเด็กต้องผ่าตัดไส้ติ่งออกก่อนเดินทางมานี่คือมาตรการป้องกันล่วงหน้าที่จำเป็นภายใต้กรอบสนธิสัญญาแอนตาร์กติกเพื่อลดความเสี่ยงทางการแพทย์ในพื้นที่ห่างไกลในชุมชนมีแพทย์เพียงไม่กี่คนและไม่มีศัลยแพทย์เฉพาะทางหากเกิดภาวะไส้ติ่งอักเสบฉุกเฉินการอพยพผู้ป่วยข้ามมหาสมุทรใต้ที่ห่างกว่า 1,000 กิโลเมตรท่ามกลางสภาพอากาศแปรปรวนอาจใช้เวลาหลายวันและมีความเสี่ยงสูงนโยบายนี้สะท้อนการจัดการข้อจำกัดของขั้วโลกใต้อย่างจริงจังรวมถึงมีข้อบังคับห้ามตั้งครรภ์โดยพฤตินัยเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนใดๆในการตั้งครรภ์อาจกลายเป็นวิกฤตที่ไม่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้ายและฤดูหนาวที่มืดมิดยาวนานประชากรของวิลล่าลาสเอสเตยัสผันผวนตามฤดูกาลอย่างชัดเจนโดยเฉลี่ยตลอดปีมีประมาณ100คนส่วนใหญ่เป็นนักวิจัยและเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศชิลีในช่วงฤดูร้อนธันวาคมถึงมีนาคมซึ่งสภาพอากาศเอื้ออำนวยและเปิดรับนักท่องเที่ยวประชากรอาจเพิ่มขึ้นเป็น150ถึง200คนอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่-2 องศาเซลเซียสถึง3 องศาเซลเซียสทำให้เที่ยวบินสามารถบินตรงจากชิลีมายังสนามบินของชุมชนได้แต่ในฤดูหนาวมีนาคมถึงตุลาคมอุณหภูมิลดต่ำกว่า-20 องศาเซลเซียสหรืออาจถึง-30 องศาเซลเซียสแสงแดดแทบไม่ปรากฏนานหลายเดือนประชากรจะลดลงเหลือราว80คนหรือน้อยกว่านั้นโดยเหลือเพียงบุคลากรที่จำเป็นสภาพอากาศสุดขั้วนี้ทำให้การขนส่งเสบียงล่าช้าและการใช้ชีวิตต้องอาศัยการวางแผนอย่างรัดกุมในอดีตเด็กๆในหมู่บ้านจะเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนไม่เกิน10คนและมีครูเพียง1หรือ2คนแม้โรงเรียนนี้จะปิดทำการไปตั้งแต่ปี 2018 แต่สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นยังคงอยู่ธนาคารรับฝากเงินสกุลเปโซชิลีจานดาวเทียมส่งสัญญาณโทรทัศน์จากซานติอาโกและเสาสัญญาณของ Entel PCS รองรับการใช้โทรศัพท์มือถือ
ครอบครัวของกองทัพอากาศจะพักอาศัยในบ้านไม้ขนาดเล็กที่สร้างอย่างแข็งแรงขณะที่นักวิจัยจะพักในที่พักแบบหอพักและนอนเตียง2ชั้นอาหารทั้งหมดต้องขนส่งมาทางเครื่องบิน C-130 Hercules หรือทางเรือในฤดูร้อนส่วนใหญ่จึงเป็นเนื้อแห้งผักกระป๋องและอาหารแช่แข็งผลไม้สดถือเป็นของหายากที่แม้แต่มะนาว1ลูกก็อาจจะต้องแบ่งกันการเฉลิมฉลองช่วยเชื่อมโยงชุมชนโดยเฉพาะกลางฤดูหนาวในวันที่21มิถุนายนซึ่งถือเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดของปีผู้คนจะรวมตัวกันเพื่อต้อนรับฤดูหนาวอันมืดมิดในวันหยุดประจำชาติของชิลีเดือนกันยายนจะมีการจัดเลี้ยงด้วยอาหารแช่แข็งและอาหารกระป๋องที่ปรุงอย่างสร้างสรรค์และหากอากาศดีในฤดูร้อนพวกเขาจะจัดแอนตาร์กติกบาร์บีคิวโดยย่างเนื้อนำเข้าหรืออาหารกระป๋องกลางแจ้งที่นี่ถือเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกไม่จำเป็นต้องสร้างกำแพงป้องกันขโมยข้อควรระวังที่แท้จริงคือพายุฤดูหนาวซึ่งอุณหภูมิอาจลดต่ำถึงประมาณ-73 องศาเซลเซียสทำให้ทางการต้องสั่งให้ทุกคนอยู่แต่ภายในบ้านบางครั้งชุมชนอาจถูกตัดขาดนานหลายสัปดาห์ท่ามกลางหิมะที่ปกคลุมทุกสิ่งในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 แอนตาร์กติกาได้กลายเป็นสมรภูมิเชิงสัญลักษณ์ของการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์อาร์เจนตินาซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารพยายามสร้างหลักฐานความชอบธรรมเพื่ออ้างสิทธิเหนือดินแดนในปี 1978 อาร์เจนตินาได้ส่งหญิงตั้งครรภ์ 7 เดือนไปยังฐานเอสเปรันซาเธอได้ให้กำเนิดบุตรชายชื่อเอมิลิโอ มาคอส ปาลมาซึ่งกลายเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์ที่เกิดบนทวีปแอนตาร์กติกาอย่างเป็นทางการเพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองไม่กี่ปีต่อมาชิลีได้ตอบโต้ในปี 1984 ชิลีได้จัดตั้งชุมชนพลเรือนแห่งนี้ขึ้นและในปีเดียวกันเด็กชายชื่อฮวนปาโบคามาโซก็ได้ถือกำเนิดที่วิลล่าลาสเอสเตยัสเขาได้รับฉายาว่าเพนกวินและถูกประกาศว่าเป็นทารกคนแรกที่ถูกตั้งครรภ์และเกิดในแอนตาร์กติกาเพื่อเน้นย้ำความแตกต่างจากกรณีของอาร์เจนตินาการแข่งขันเชิงสัญลักษณ์นี้สะท้อนการใช้การกำเนิดของเด็กเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปความตึงเครียดระหว่างสองชาติได้คลี่คลายลงปัจจุบันดินแดนแห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างประเทศภายใต้สนธิสัญญาแอนตาร์กติกเพื่อเป็นศูนย์กลางแห่งการวิจัยและสันติภาพการเดินทางมายังวิลล่าลาสเอสเตยัสเริ่มต้นที่สนามบินเตเรนเตโรโดโฟมัสมาร์ตินแอร์พอร์ตซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านราว 5 กิโลเมตรรันเวย์ของสนามบินมีความยาว 1,290 เมตรซึ่งสร้างจากกรวดในฤดูหนาวรันเวย์มักถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งหรือหิมะหนาทำให้การลงจอดต้องอาศัยความแม่นยำและสภาพอากาศที่เหมาะสมสนามบินนี้บริหารโดยกองทัพอากาศชิลีและให้บริการโดยบริษัท Aerovias DAP ซึ่งบินจากเมืองปุนตาอาเรนัสด้วยเครื่องบินขนาดเล็กเช่น King Air 300 หรือเครื่องบินทหาร Lockheed C-130 Hercules ระหว่างการเดินทางผู้โดยสารจะมองเห็นเพียงผืนน้ำสีเทาของมหาสมุทรใต้จนกระทั่งถึงเกาะคิงจอร์จและเมื่อลงจอดการเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านต้องใช้รถติดตีนตะขาบหรือเดินเท้าในระยะสั้นๆหากเป็นฤดูร้อนนอกจากนี้ในฤดูร้อนธันวาคมถึงมีนาคมเรือสำรวจนักท่องเที่ยวจากเมืองอูซัวยาในอาร์เจนตินาซึ่งแล่นผ่านช่องแคบดูเรกก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางยอดนิยมสำหรับผู้มาเยือนภายใต้ระบบสนธิสัญญาแอนตาร์กติกมีกฎระเบียบเข้มงวดที่ห้ามนำสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมต่างถิ่นเช่นสุนัขเข้ามาในดินแดนแอนตาร์กติกามาตรการนี้มีขึ้นเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคติดต่อโดยเฉพาะโรคหัดสุนัขที่อาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่าพื้นเมืองสัตว์ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่นี่คือเพนกวินพันธุ์ซินสแครปและเจนทูเนื่องจากในอดีตพวกมันไม่เคยถูกมนุษย์คุกคามเพนกวินเหล่านี้จึงไม่กลัวมนุษย์และมักเดินเข้ามาใกล้ชุมชนจนกลายเป็นเพื่อนบ้านของผู้อยู่อาศัยนักท่องเที่ยวที่มาเยือนต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดโดยรักษาระยะห่างอย่างน้อย5 เมตรและห้ามสัมผัสหรือให้อาหารโดยเด็ดขาดการอยู่ร่วมกันนี้สะท้อนถึงการปรับตัวของมนุษย์เข้ากับธรรมชาติที่เข้มงวดโดยมีธรรมเนียมปฏิบัติในชุมชนว่าผู้อยู่อาศัยต้องหลีกทางให้เพนกวินเดินก่อนเสมอครับ CBD Immunity Gummies เป็นสูตรที่ออกแบบมาเพื่อการดูแลภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะโดยมีส่วนผสมของสารสกัดเห็ดลิ้นจือและซิงค์กลูโคเนตครับ
ผลิตภัณฑ์นี้เน้นแนวทางการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวมากกว่าการกระตุ้นแบบเฉียบพลันเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นดูแลภูมิคุ้มกันแต่ว่าไม่ต้องการใช้ยาครับผู้ใช้ที่รับประทานอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองต่อเชื้อหวัดได้น้อยลงและเมื่อเจ็บป่วยก็ฟื้นตัวได้เร็วขึ้นครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า CBD นั้นมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ